ข้าปกป้องผู้มีธรรมเสมอหลังจากที่ทุรโยธได้เห็นความยิ่งใหญ่ของอินทรปัตต์และได้เดินเข้าไปในพระราชวังมายาที่เต็มไปด้วยกลไกภาพลวงตาและสระน้ำกระจกอันมหัศจรรย์หัวใจของเขาก็เต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาเมืองที่เขาเคยคิดว่าเป็นเพียงดินแดนป่ารกร้างบัดนี้กลับรุ่งเรืองและงดงามจนทำให้เมืองหัสตินาปุระดูหมองลงไปในทันทีขณะที่ทุรโยธกำลังเดินชมความงามของพระราชวังด้วยความอิจฉาตาร้อนอยู่นี้เองล่ะครับทุรโยธก็เกิดหลงเข้าไปในกลไกของวังถึง2 ครั้งครั้งแรกเขาเดินเข้าไปในลานที่ทำจากแก้วผลึกใสส่องประกายระยิบระยับจนทุรโยธนึกว่าเป็นสระน้ำก็เลยถกชายผ้าแต่งกายขึ้นสูงด้วยความระแวงแต่พอเหยียบลงไปแล้วเนี่ยมันกลับกลายเป็นพื้นแห้งสนิททำให้คนแถวนั้นแอบยิ้มและก็หัวเราะเขาและครั้งที่2ทุรโยธก็เดินต่อมาเจอกับสระน้ำที่ใสนิ่งสนิทและตกแต่งขอบสระจนเนียนเหมือนกับพื้นแก้วธรรมดาทุรโยธจึงคิดว่ามันคงเป็นเหมือนรอบแรกก็เลยเดินสุ่ม4สุ่ม5ก้าวขาลงไปก่อนจะตกลงไปในสระน้ำลึกเปียกปอนจนหมดสภาพกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ไปเลยทหารและคนรับใช้ก็ต้องรีบมาช่วยกันฉุดขึ้นจากสระทุรโยธเนี่ยนะครับทั้งเปียกและอับอายหมดสิ้นราศีของเจ้าชายผู้ยิ่งใหญ่แห่งหัสตินาปุระตอนนั้นเองล่ะครับนางธราวดีซึ่งมองลงมาจากระเบียงชั้นบนพร้อมกับเหล่านางสนมก็พากันหลุดหัวเราะเสียงดังออกมาพร้อมกับเหน็บแนมไปถึงท้าวธริตราชพ่อของทุรโยธที่เป็นกษัตริย์ตาบอดแต่กำเนิดว่าลูกของคนตาบอดก็ตาบอดเหมือนพ่อไม่มีพิษนับจากวินาทีนั้นแหละครับทุกคนความอิจฉาของทุรโยธก็เปลี่ยนเป็นความแค้นอย่างสมบูรณ์เมื่อทุรโยธกลับถึงเมืองหัสตินาปุระเขาจึงไปปรึกษากับท้าวสกุนิลุงผู้เจ้าเล่ห์ของตนทันทีสกุนิเนี่ยรู้ดีว่าปานดบนั้นแข็งแกร่งเกินกว่าจะเอาชนะด้วยกำลังและตอนนี้ก็ยังมีพระกฤษณะกับแคว้นปัญจาละเป็นพันธมิตรหากจะทำลายปานดบจะต้องใช้สิ่งที่คมกว่าดาบและเงียบกว่าไฟสิ่งนั้นมันก็คือลูกเต๋าท้าวสกุนิจึงยุยงให้ทุรโยธไปท้าพนันสกากับยุทธิธิระเพราะรู้ดีว่ายุทธิธิระนั้นไม่กล้าปฏิเสธคำเชิญจากญาติผู้ใหญ่ในราชสำนักแน่เมื่อคำเชิญถูกส่งไปถึงเมืองอินทรปัตต์ยุทธิธิระก็ลังเลอยู่ไม่น้อยนะครับเขารู้ว่าเกมสกานั้นไม่ใช่เรื่องดีและก็รู้ดีว่าสกุนิผู้เป็นลุงของทุรโยธเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการพนันซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นกลโกงก็ได้แต่ในฐานะกษัตริย์เขาก็ไม่ต้องการจะให้ใครมากล่าวหาว่าเขาเป็นคนขี้กลัวหรือดูหมิ่นคำเชิญจากเมืองหัสตินาปุระสุดท้ายยุทธิธิระจึงต้องยอมเดินทางไปตามคำเชิญพร้อมด้วยเหล่าพี่น้องและนางธราวดีเมื่อไปถึงสภาพนันยุทธิธิระจึงได้รู้ว่าคู่แข่งที่แท้จริงของเขาไม่ใช่ทุรโยธแต่ยุทธิธิระก็ไม่ยกเลิกการเล่นพนันครั้งนี้นะครับเกมสกาจึงเริ่มต้นขึ้นท่ามกลางสายตาของเหล่าผู้ใหญ่แห่งราชวงศ์กุรุต่างคนต่างมอบสมบัติของตนเป็นของพนันตามความเหมาะสมแต่ทว่ายุทธิธิระกลับเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ครั้งแล้วครั้งเล่าเนื่องจากลูกเต๋าของสกุนินั้นไม่ใช่เต๋าธรรมดามันเป็นลูกเต๋าต้องอาคมที่ทำมาจากกระดูกต้นขาของผู้เป็นพ่อของสกุนิเองและท้าวสกุนินั้นสามารถจะสั่งการให้มันออกแต้มอะไรก็ได้ตามใจนึกมูลค่าของการพนันแต่ละรอบค่อยๆสูงขึ้นจากแก้วแหวนเงินทองสู่ช้างม้าและรถศึกแต่ยุทธิธิระก็ไม่เคยชนะเดิมพันเลยไม่นานนักยุทธิธิระก็เป็นเหมือนพระนนท์ชายผู้ถูกผีพนันเข้าสิงจนไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่ผ้าผืนเดียวจากสมบัติที่ใช้ในการเดิมพันก็ลุกลามจนสูญเสียเมืองอินทรปัตต์แต่ยุทธิธิระก็ยังไม่หยุดก่อนจะถลำลึกเอาอิสรภาพของตนเองและน้องๆไปลงพนันสกาด้วยจนท้ายที่สุดแล้วยุทธิธิระก็เสียทุกสิ่งแต่เขาก็ยังไม่คิดที่จะยอมเมื่อไม่เหลือสิ่งใดแล้วยุทธิธิระก็ทำในสิ่งที่คนทั้งสภาต้องตกตะลึงเขาเอ่ยชื่อนางธราวดีภรรยาของเขาให้มาเป็นเครื่องเดิมพันครั้งสุดท้าย
แน่นอนครับว่ายุทธิธิระพ่ายแพ้ให้กับกลเจ้าเล่ห์ของท้าวสกุลนี้อีกเช่นเคยทุรโยธกันนะทุหสาสันและเหล่าเการบทั้งหลายก็ได้แต่หัวเราะชอบใจก่อนที่ทุรโยธจะสั่งให้ทุหสาสันไปฉุดเอานางเทราปตีมาจากห้องเพื่อนำตัวมายังสภาพนันนางเทราปตีที่กำลังพักผ่อนอยู่ในห้องของตนก็ไม่ยอมออกจากห้องนะครับอ้างว่าเธอนั้นไม่อาจจะถูกยกให้เป็นทาสของใครได้เพราะยุทธิธิระได้เดิมพันตัวเองจนตกเป็นทาสไปก่อนแล้วและถ้ายุทธิธิระกลายเป็นทาสไปแล้วเขาจะมีสิทธิ์อะไรที่จะเอาคนอื่นมาเดิมพันได้อีกนอกจากนี้นางเทราปตียังมีฤดูสวมเพียงผ้าผืนเดียวไม่ได้ใส่ชุดเต็มยศไม่ควรจะไปปรากฏตัวต่อผู้คนแต่ทุหสาสันก็ไม่สนใจเขากระชากผมของนางเทราปตีลากนางเข้าสู่สภาพนันต่อหน้าผู้ใหญ่ทั้งหลายในสภาพผมที่ยุ่งเหยิงและผ้าเริ่มหลุดรุ่ยทันใดนั้นล่ะครับรางร้ายก็ปรากฏขึ้นทั่วเมืองหัสตินาปุระสุนัขเห่าหอนกลางวันแสกๆนกกลางคืนก็บินวนอยู่เหนือวังลมเย็นผิดปกติพัดผ่านเสาในสภาตะเกียงหลายตัวก็ดับลงท่ามกลางสายตาของทุกคนที่ได้แต่เวทนาต่อพี่น้องปานดบและภรรยาของเขาการกระทำของทุรโยธเนี่ยก็เริ่มบานปลายนะครับเขาสั่งให้ทุหสาสันเปลื้องผ้าสารีของนางเทราปตีต่อหน้าทุกคนไม่มีใครในสภาที่กล้าช่วยนางเลยแม้แต่คนเดียวแม้แต่สามีของนางก็ไม่อาจจะช่วยนางได้เพราะตอนนี้ได้ตกเป็นทาสของเขาไปแล้วนางเทราปตีได้แต่สิ้นหวังผู้ใหญ่ทุกคนในสภาไม่มีใครกล้าหาญพอที่จะปกป้องศักดิ์ศรีของเธอเลยแม้แต่คนเดียวนางเทราปตีจึงระลึกไปถึงพระนารายณ์เพื่อขอความช่วยเหลือจากมหาเทพทันใดนั้นปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นเมื่อทุหสาสันดึงผ้าของนางออกเท่าไรผ้านั้นก็จะยิ่งยาวออกไปเท่านั้นกระชากออกมา1 เมตรผ้าของนางเทราปตีก็ยาวต่อไปอีก2 เมตรไม่มีที่สิ้นสุดจนทุหสาสันเหงื่อท่วมผ้าก็กองสูงท่วมหัวทำเอาทั้งสภาเงียบงันไปด้วยความตกตะลึงพีมะโกรธมากในสิ่งที่ทุหสาสันทำกับภรรยาของเขาจึงสาบานต่อหน้าสภาว่าสักวันหนึ่งเขาจะฉีกอกทุหสาสันและดื่มเลือดของมันให้หมดแต่ทุรโยธก็ยังไม่ยอมจบนะทุกคนเขาตบต้นขาของตัวเองเรียกให้นางเทราปตีมานั่งตักเพื่อที่จะเหยียดหยามศักดิ์ศรีของนางต่อหน้าทุกคนพีมะก็เลยสาบานขึ้นมาอีกครั้งว่าต้นขาของทุรโยธข้างนั้นจะถูกคทาของเขาทุบตีจนแหลกฝ่ายนางเทราปตีที่ถูกกระชากผมให้สยายออกมาต่อหน้าทุกคนก็ประกาศว่าตราบใดที่ผมของนางยังไม่ถูกชำระด้วยเลือดของทุหสาสันนางก็จะไม่ยอมมัดผมอีกเลยคำสาบานเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงคำพูดลอยๆของผู้ถูกเหยียดหยามแต่มันคือเมล็ดพันธุ์ของสงครามกุรุเกษตรที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเสียงลางร้ายเนี่ยนะครับดังขึ้นทั่วทั้งเมืองอีกครั้งจนธริตราชและผู้ใหญ่ในราชวงศ์กุรุเริ่มหวาดกลัวพีสมะโทรณาจารย์นางคานธารีวิทูลและก็ผู้ใหญ่คนอื่นๆจึงขอให้ธริตราชเกลี้ยกล่อมและทำให้การพนันครั้งนี้เป็นโมฆะซึ่งแม้ว่าธริตราชจะเข้าข้างลูกชายมาโดยตลอดแต่เขาก็กลัวสิ่งชั่วร้ายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตธริตราชจึงประกาศคืนอิสรภาพคืนทรัพย์สินและก็คืนเมืองให้แก่เหล่าปานดบกับนางเทราปตีพร้อมทั้งอนุญาตให้พวกเขากลับเมืองอินทรปัตต์ไปได้แต่ไม่ทันที่เหล่าปานดบจะก้าวพ้นประตูเมืองครับทุรโยธก็ไม่ยอมร้องไห้โวยวายต่อหน้าบิดาบอกว่าถ้าหากปล่อยพวกปานดบกลับไปพวกเขาจะต้องยกทัพกลับมาแก้แค้นแน่ท้าวสกุลนี้ก็เลยเสนอให้เรียกเหล่าปานดบกลับมาเล่นสกาอีกครั้งซึ่งครั้งนี้จะไม่เดิมพันกันด้วยทรัพย์สินแต่จะเดิมพันกันด้วยชะตาชีวิตแทนผู้ที่พ่ายแพ้จะต้องไปอยู่ป่าเป็นเวลา12 ปีและในปีที่13ก็จะต้องปลอมตัวไม่ให้ใครจำได้หากถูกจับได้ซะก่อนก็จะต้องกลับไปอยู่ป่าใหม่อีก12 ปีซึ่งธริตราชที่แม้จะรู้ดีว่าอะไรถูกอะไรผิดแต่จิตใจของเขาก็โลเลง่ายประดุจกับเสาที่ผุพังเกิดความระแวงตามคำพูดของลูกชายขึ้นมาซะอย่างนั้นก็เลยสั่งเรียกเหล่าปานดบให้กลับเข้าสภาพนันอีกครั้งเหล่าผู้ใหญ่คนอื่นๆในราชวงศ์ก็ไม่อาจจะห้ามปรามหรือช่วยอะไรได้เลยสุดท้ายยุทธิธิระก็ต้องกลับมาพนันสกากับท้าวสกุลนี้อีกครั้ง
และก็แพ้ไปอีกเช่นเคยและแล้วยุทธิธิระก็สูญสิ้นทุกอย่างต้องพาพีมะอรชุนนักกุลสหเทพและนางเทราปตีเดินทางออกจากเมืองหัสตินาปุระมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าในฐานะของผู้ถูกเนรเทศพวกเขาเดินทางออกจากเมืองด้วยเสื้อผ้าที่เรียบง่ายหัวใจเต็มไปด้วยความเจ็บปวดก่อนจะออกจากกำแพงเมืองเนี่ยนะครับพีมะอรชุนนักกุลและก็สหเทพต่างสาบานกันว่าแม้ภูเขาหิมาลัยจะพังทลายแม้ดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันตกเขาก็จะกลับมาล้างแค้นเหล่าเก่ารบให้สิ้นซากส่วนนางเทราปตีก็เดินออกจากเมืองด้วยผมที่ยังสยายอยู่เพื่อรอวันชำระด้วยเลือดของศัตรูนับแต่นั้นเหล่าปานดบจึงเริ่มต้นใช้ชีวิตในป่าอย่างยากลำบากจากเจ้าชายผู้เคยอยู่ในวังใหญ่ต้องกลายเป็นผู้ถูกเนรเทศเดินทางไปตามป่าลึกภูเขาแม่น้ำแต่น่าแปลกครับที่แม้ว่าชีวิตของพวกเขาจะเต็มไปด้วยความลำบากแต่เหล่าปานดบกลับได้รับความเคารพจากผู้คนมากมายทั้งเหล่าพราหมณ์นักบวชและฤาษีผู้ทรงศีลต่างพากันมาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจและยกย่องว่าพวกเขายังรักษาความถูกต้องเอาไว้ได้แม้จะถูกเหยียดหยามและพรากทุกสิ่งไปอย่างไม่เป็นธรรมซึ่งข่าวนี้ล่ะครับยิ่งทำให้ทุรโยชหวาดระแวงเพราะทุรโยชคิดว่าเมื่อเหล่าปานดบเข้าไปอยู่ในป่าแล้วทุกอย่างก็ควรจะจบลงแต่กลายเป็นว่าชื่อเสียงของเหล่าปานดบยังคงแพร่กระจายไม่หยุดหย่อนแม้ในยามตกต่ำทุรโยชจึงเริ่มกังวลก็เลยไปปรึกษากับกันนะทุหสาสันและก็ท้าวสกุลนี้เพื่อเตรียมยกกองกำลังออกไปหาเรื่องเหล่าปานดบอีกครั้งแต่ก่อนที่แผนร้ายจะเริ่มขึ้นฤาษีไมเตรยะผู้ทรงตบะก็ได้เดินทางมายังเมืองหัสตินาปุระซะก่อนซึ่งฤาษีไมเตรยะเนี่ยนะครับเพิ่งได้พบกับเหล่าปานดบในป่ามาพอดีและก็ได้เห็นกับตาแล้วว่าพวกเขานั้นใช้ชีวิตอย่างยากลำบากเพียงใดท่านจึงมาเตือนธริตราชและทุรโยชว่าควรจะหยุดความอาฆาตนี้เสียเพราะถ้าหากยังปล่อยให้ความริษยานำทางราชวงศ์กุรุทั้งสายจะต้องพบกับความหายนะธริตราชก็รับฟังด้วยความกังวลนะครับแต่ทุรโยชกลับไม่ใส่ใจอะไรเลยเขาแซงเป็นมองไปทางอื่นหันไปคุยเล่นกับกันนะบ้างก้มหน้าขีดพื้นเล่นบ้างและสุดท้ายเขาก็ใช้มือตบต้นขาของตัวเองเสียงดังต่อหน้าท่านฤาษีซึ่งการกระทำนี้ถือเป็นการดูหมิ่นผู้ใหญ่และฤาษีผู้ทรงตบะอย่างร้ายแรงฤาษีไมเตรยะจึงโกรธขึ้นมาทันทีท่านชี้หน้าทุรโยชแล้วกล่าวด้วยวาจาศักดิ์สิทธิ์ออกมาว่าเพราะเจ้าดูหมิ่นคำเตือนของข้าและยังปล่อยให้ความหยิ่งยโสครอบงำจิตใจในศึกใหญ่เบื้องหน้าต้นขาที่เจ้าตบเยาะเย้ยข้านี้จะถูกพีมะทุบจนแหลกด้วยคาถาสิ้นคำสาปฤาษีไมเตรยะก็หายออกไปจากห้องโถงแม้ทุรโยชจะยังทำเหมือนไม่กลัวแต่ธริตราชกลับหน้าซีดลงไปทันทีเพราะเขารู้ดีว่าคำสาปของฤาษีผู้ทรงตบะนั้นไม่ใช่ถ้อยคำธรรมดาธริตราชนะครับพยายามห้ามทุรโยชกันนะและก็ทุหสาสันไม่ให้พวกเขายกกำลังออกไปหาเรื่องเหล่าปานดบในป่าอีกเด็ดขาดเพราะกลัวว่าคำสาปจะเกิดขึ้นจริงก่อนเวลาในขณะที่เมืองหัสตินาปุระกำลังเต็มไปด้วยความหวาดระแวงอยู่นี้เองล่ะครับเหล่าปานดบเองก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่ในป่าอย่างยากลำบากพวกเขาต้องย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆผ่านป่ารกภูเขาแม่น้ำแต่ป่านั้นไม่ได้มีเพียงความเงียบสงบครับทุกคนแต่มันยังเต็มไปด้วยสิ่งลี้ลับและอันตรายที่รอจะทดสอบพวกเขาอยู่มากมายด้วยมีอยู่วันหนึ่งครับพีมะผู้มีพละกำลังมหาศาลได้ออกเดินทางเข้าป่าเพื่อไปหาผลไม้และอาหารมาให้ครอบครัวเขาเดินลึกเข้าไปในป่าจนไปพบกับถ้ำใหญ่แห่งหนึ่งปากถ้ำถูกเถาวัลย์ปกคลุมหนาทึบจนแทบมองไม่เห็นแสงด้านในเลยขณะที่พีมะก้าวเข้าไปในถ้ำนั้นเงาดำขนาดมหึมาก็พุ่งออกมารัดร่างของเขาเอาไว้ซึ่งมันคืองูยักษ์ลำตัวใหญ่ราวกับต้นไม้หลายสิบต้นมัดรวมกันเกล็ดของมันดำเป็นมันดวงตาของมันส่องแสงน่ากลัวและแรงรัดของมันหนักหน่วงราวกับภูเขาถล่มลงมาทับพีมะนะครับก็พยายามดิ้นสุดกำลังแต่ครั้งนี้พละกำลังมหาศาลของพีมะกลับใช้ไม่ได้ผล
เพราะว่างูตัวนี้ไม่ใช่งูธรรมดาแต่มันคือนะหุสะอดีตกษัตริย์ผู้เคยรุ่งเรืองจนถึงขั้นเคยขึ้นไปครองสวรรค์แทนพระอินทร์เลยนะครับแต่ภายหลังนะหุสะก็ถูกความหยิ่งยโสครอบงำจนไปล่วงเกินฤาษีผู้ทรงตบะแล้วถูกสาปให้กลายเป็นงูยักษ์ลงมาเฝ้าถ้ำแห่งนี้นานแสนนานทางด้านพี่น้องปานดกที่เหลือเมื่อเห็นว่าพีมะหายไปนานผิดปกติยุทธิธิระก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจเขาจึงออกไปตามหาน้องชายด้วยตัวเองจนมาถึงถ้ำแห่งนี้และได้เห็นพีมะกำลังถูกรัดเอาไว้แน่นยุทธิธิระไม่ได้รีบร้อนใช้กำลังนะครับเนื่องจากเขารู้ดีว่าศัตรูตรงหน้าไม่ใช่สัตว์ร้ายธรรมดาแน่เพราะงูทั่วไปไม่อาจจะต้านแรงพีมะได้แน่นอนยุทธิธิระจึงถามกับเจ้างูยักษ์ว่ามันต้องการสิ่งใดถึงจะยอมปล่อยน้องชายของเขางูยักษ์นะหุสะจึงตอบว่าหากยุทธิธิระสามารถตอบปริศนาธรรมของมันได้มันจะยอมปล่อยพีมะให้เป็นอิสระจากนั้นงูยักษ์นะหุสะก็ถามคำถามแรกกับยุทธิธิระว่าใครคือพราหมณ์ที่แท้จริงยุทธิธิระจึงตอบว่าพราหมณ์ที่แท้จริงไม่ได้เป็นเพราะชาติกำเนิดแต่เป็นเพราะความจริงความเมตตาความอดทนการควบคุมตนเองและการดำรงอยู่ในธรรมะนะหุสะเนี่ยนิ่งไปสักพักหนึ่งนะครับก่อนจะถามต่ออีกว่าแล้วสิ่งใดเล่าทำให้มนุษย์สูงส่งยุทธิธิระก็เลยตอบว่าสิ่งที่ทำให้มนุษย์สูงส่งไม่ใช่ทรัพย์สินไม่ใช่กำลังและไม่ใช่ตระกูลที่สูงแต่คือการกระทำที่ตั้งอยู่บนธรรมะต่างหากเจ้างูยักษ์นะหุสะจึงถามคำถามสุดท้ายกับยุทธิธิระว่าศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของมนุษย์คือสิ่งใดยุทธิธิระจึงตอบว่าศัตรูที่ร้ายที่สุดไม่ได้อยู่ภายนอกแต่อยู่ภายในใจของเราเองนั่นก็คือความโลภความโกรธความหลงและความหยิ่งยโสหากมนุษย์เอาชนะสิ่งเหล่านี้ไม่ได้แม้จะชนะโลกทั้งใบก็ยังพ่ายแพ้ต่อตนเองอยู่ดีคำตอบนี้เองล่ะครับทำให้นะหุสะสั่นสะท้านเพราะทุกคำตอบของยุทธิธิระมันเหมือนกำลังย้อนแทงเข้าไปในอดีตของเจ้างูยักษ์ที่ครั้งหนึ่งนะหุสะเคยรุ่งเรืองเคยมีอำนาจเคยได้รับเกียรติอันยิ่งใหญ่แต่สุดท้ายเขากลับพังทลายลงเพราะความหยิ่งยโสในใจของตนเองเจ้างูยักษ์ค่อยๆคลายร่างของพีมะออกและกล่าวว่าคำตอบของยุทธิธิระได้ปลดปล่อยเขาจากคำสาปอันยาวนานแล้วทันใดนั้นล่ะครับร่างงูยักษ์สีดำก็เปล่งแสงนะหุสะได้กลับคืนสู่รูปเดิมกลายเป็นเทพบุตรผู้สง่างามลอยกลับคืนสู่สวงสวรรค์ไปในที่สุดครับจะเป็นยังไงเมื่อพีมะจอมพลังได้เจอกับหนุมานเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันต่อในวันเสาร์นี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสนับสนุนช่องดูดีก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งซุปเปอร์แตงหรือเพียงแค่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราอย่างมากแล้วล่ะครับใครอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่วันเสาร์นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย